บนโซเชียลแชร์ข้อเท็จจริงที่เราควรรู้แอลกอฮอล์เสพติดง่ายทำลายสุขภาพแต่ยังถูกกฎหมายแต่กัญชาซึ่งเสพติดยากรักษามะเร็งได้กลับผิดกฎหมายชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับอาจารย์แพทย์ที่ภาควิชาเวชศาสตร์ป้องกันและสังคมคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับตารางเปรียบเทียบที่แชร์กันนี้จริงไหมครับไม่จริงหากดูตามหลักฐานวิชาการรายละเอียดโดยส่วนใหญ่เนี่ยผิดข้อแรกเขาบอกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เสพติดง่ายกว่าส่วนกัญชาเสพติดยากแอลกอฮอล์เสพติดง่ายกว่าจริงแต่ไม่ใช่แปลว่ากัญชาไม่เสพติดกัญชาเนี่ยโอกาสที่จะติดโดยเฉลี่ยประมาณสัก 10% เยาวชนวัยทำงานหากเริ่มต้นใจโอกาสที่จะติดกัญชาได้เนี่ยมันเพิ่มจาก10%เป็น16%จาก1 ใน 10กลายเป็น1 ใน 6 2. แอลกอฮอล์ทำลายสุขภาพแต่กัญชารักษาสุขภาพจริงเพียงครึ่งเดียวทุกอย่างมีคุณมีโทษเสมอ 3. เหล้าก่อมะเร็งแต่กัญชารักษามะเร็งแอลกอฮอล์ก่อให้เกิดมะเร็งตับไม่ต้องสงสัยและถามว่ากัญชาเป็นยังไงบ้างการศึกษาวิจัยพบคนที่ไปเสพกัญชาเป็นประจำมีความเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งบางชนิดได้เช่นกันถามว่ากัญชารักษามะเร็งได้จริงหรือเปล่าคำตอบคือมีการศึกษาในหลอดทดลองแล้วก็ในสัตว์แต่ยังไม่มีการศึกษาในคน 4. เขาบอกแอลกอฮอล์ทำให้คนเสียชีวิตปีละล้านแต่กัญชาไม่เคยมีคนตายแอลกอฮอล์เนี่ยก็ทำให้ตายได้แน่ๆและจากหลายสาเหตุด้วยส่วนกัญชาไม่เคยมีคนตายจริงไหมคำตอบก็คือไม่จริงงานวิจัยพิสูจน์แล้วรัฐโอเรกอนสหรัฐอเมริกา2015ถึง2017มีคนที่เสพกัญชาต้องหามส่งโรงพยาบาล250กว่ารายในจำนวนนี้8รายที่ต้องนอน ICU และมี1คนที่เสียชีวิตเป็นผู้ชายอายุ70 ปี 5. แอลกอฮอล์ทำให้เสียทรัพย์แต่กัญชาคุ้มค่าราคาไม่แพงแอลกอฮอล์ตรงไปตรงมามีโทษเยอะส่วนกัญชามันคุ้มค่าจริงหรือเปล่าไม่จริงหรอกครับโคโลราโดของอเมริกาปลดล็อกกัญชาทางด้านการแพทย์เสรีกัญชารัฐโคโลราโดทุกๆ$1ที่เก็บภาษีจากการค้าขายกัญชาได้ชาวโคโลราโดจะต้องควักกระเป๋าจ่ายเนี่ย$4.5เพื่อไปช่วยเหลือหรือแก้ไขผลกระทบที่เกิดขึ้นจากกัญชาได้ไม่คุ้มเสีย6. เหล้ามีคนตายเพราะบริโภคเกินขนาดแต่กัญชาไม่โอเวอร์โดสก็ไม่จริงครับเช่นฝรั่งเศสหลังปลดล็อกกัญชาอัตราเด็กและเยาวชนเสพกัญชาและต้องมารับการรักษาโรงพยาบาลเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน 7. กัญชายังป้องกันรักษาเสริมสร้างเซลล์ไม่จริงไม่มีหลักฐานที่บอกว่ามันจะดีต่อเซลล์งานวิจัยพิสูจน์แล้วมันทำลายสมองหากเสพไประยะยาวจะพบโครงสร้างของสมองก็มีการเปลี่ยนแปลงไป 8. กัญชาเป็นตัวซ่อมแซมร่างกายไม่มีหลักฐานเพียงพอ 9. กัญชาทำให้หลับสบายคลายเครียดก็คงเคลิมยิ้มกลิ่มตามอาการสารเสพติดแปลว่ามีประโยชน์ไหมมันคงแปลไม่ได้แถลงการของสมาคมประสาทวิทยาแห่งประเทศไทยยังไม่มีข้อมูลวิจัยที่ดีพอที่จะสรุปว่าสามารถมาใช้กัญชาในการที่จะรักษาโรคนอนไม่หลับ 10. แอลกอฮอล์ก่อเหตุวิวาทแต่กัญชากระตุ้นเศรษฐกิจเปรียบเทียบแบบจับแพะชนแกะตกลงกัญชาเนี่ยมันทำให้เกิดเรื่องของปัญหาอาชญากรรมและทะเลาะวิวาทด้วยไหมคำตอบก็คือทั่วโลกมีและชี้ให้เห็นแล้วเหตุใดจึงไม่หยิบยกมาเปรียบเทียบให้มันตรงๆเขาเทียบว่าขนาดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยังถูกกฎหมายเรื่องเหล้าเรื่องบุหรี่2อย่างนี้ปัญหาก็มีมากอยู่แล้วเหตุใดคุณถึงพยายามที่จะเอายาเสพติดอีกตัวหนึ่งเข้ามาในสังคมเพิ่มการอ้างบอกว่ารุนแรงน้อยกว่าไอ้2ตัวแรกมันใช่ตรรกะที่คนควรจะคิดกันเหรอแต่อย่างไรก็ตามไม่ใช่ว่าการพัฒนากัญชามาใช้เป็นยาจะไม่ดีนะครับมันเป็นคนละเรื่องกับการวิจัยอย่างเป็นขั้นเป็นตอนไม่เร่งร้อนขอให้พิสูจน์ได้จริงว่าเฮ้ยมันได้ผลใครๆก็สนับสนุนแต่สรุปแล้วเรื่องนี้เป็นยังไงครับโดยส่วนใหญ่มันไม่ถูกต้องผมรบกวนว่าเราอย่าแชร์ต่อเลยครับสุดท้ายประโยชน์หรือโทษขึ้นอยู่กับการใช้เป็นสำคัญนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยว่าสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์อ่านอีกทีให้ชัวร์ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์